ทุกคนใครที่มีอาการแบบนี้รู้หรือไม่ว่าคุณกำลังเป็นภูมิแพ้ขั้นวิกฤตอยู่นะครับสัญญาณที่1หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรกดทับอยู่นี่เป็นสัญญาณแรกของภูมิแพ้ขั้นวิกฤตที่อาจทำให้ระบบหายใจล้มเหลวได้สัญญาณที่2ใบหน้าหรือลำคอบวมอย่างเฉียบพลันรู้ไหมครับว่าอาจทำให้ทางเดินหายใจอาจอุดตันได้สัญญาณที่3มีอาการวูบหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมทันทีระบบหมุนเวียนเลือดอาจล้มเหลวซึ่งเป็นอาการอันตรายมากครับใครที่มีอาการแบบนี้ระวังไว้ครับอาจเสียชีวิตได้จากภูมิแพ้ที่รุนแรงสถิติพบว่าภูมิแพ้รุนแรงทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจนถึงขั้นเสียชีวิตได้แล้วตอนนี้มีใครมีอาการแบบนี้บ้างครับ